ต่อจากคลิปเมื่อวานครับเดี๋ยวพ่อจะไปยามเบ็ดเมื่อวานเราใส่ไปแล้วเบ็ดเขียดคลื่นฝนตกแห้งครับอย่างแห้งเลยบรรยากาศ6 โมงเช้าครับเบิ่งดูสิหมานบ่ฝนตกแห้งแห้งโอ้เสียงน้ำคลองไหลแห้งโอ้น้ำเต็มเลยพ่อมาถือจ่อยหลังแรกท่วมเดียวครับโอ้หลุดพ่อจมอยู่จมเลยอันนี้ตายแล้วมันของยาทีนี้พ่อแบบนี้ของเขาโอ้ยเนี่ยเป็นเลือกซ้ำดูไปไปแล้วพ่อ เฮ้ยดินแล้วนี่ ดินตัวนี้ดินมันหมดตายมันม้วนเลยนะพ่อต้องม้วนเบ็ดเอาม้วนเบ็ดทั้งๆน้ำมันจำวันเลยใส่เดียวกันดูป่ะโอ้สุดหลังเลยโอ้โอ้ตัวนี้ใหญ่พอทุกคนปวดใช่นี่หรอชุดเต้นเด็กนี่ครับ2
2 ตัวแล้วนี่ห้องบ่ถือนี่รุดเพาะติ่งดกเลยนี่ก็บ่ถืออีกอีหยังวะอันนี้ยังค่าเขียดอยู่โอ้ชมหมดเลยครับเมื่อคืนมายังบ่ถูกเลยโอ้หนาวที่นี่บ่ถูกน้อยนะไม่ถูกอีกเนาะโอ้โหใส่นอนโอ้ยบ่อยู่เครียดจะตายเอ้ามันเบียดเท่าตัวนี้ What the fuck เบ็ดเพื่อนครับเบ็ดเท่าปักไปขึ้นนะลืมไปมากินเลยพ่อวันนี้พ่อได้ปักไปบอกก่อนคือ พวกกันตัวเป็นของพ่อไปถอนของเพื่อนเสยเสียบขึ้นแล้วมีปูยังมีปูอยู่ว่ากินเลยไหมพ่อถือว่าน่ะ คู่ไปตาย อันนี้เห็นจะเป็นยังไงวันขายยังไงโลนึงโล8เดียวถือมันว่าถือหรอพ่อรู้ดีแล้วเขียดกับว่ายังเสียบขาเดียวนี่ตายจ้อยตัวนี้ตายเซยพอเงาด้วยความสภาพนี้เนาะจนตายเลยพอมีฟังหนันน้ำนี่โอ้อ่อยลมทับถือบอลหลังนั้นพอวันนี้มีอีกบ่เหรอพอเบิ่งแล้วบ่
พันซื้อพอดห้อยกัดอยู่นี่กัดละรุดตัวมีน้ำท่วมเลยท่วมเดียวรู้ก็ได้เลยมีน้ำท่วมก็คือเด่น ฮะ มันกัดอยู่ได้เต็มบ่ถึงมันก็ขาดครึ่งตัวหนึ่งโอ้ใสสวย ตัวนี้ไหม ใส่สมุนก็ต้องกินว่าเรามันบอกว่าเขาแข็งแกงออกทอดรอบนี้ต้องยามช่วยวันนี้พอใส่ไม่ใส่โยนมองคุณพอใส่ว่าคือกระทอมเลิกที่พออยู่กระทอมนะ ยังก็จะผิดเลย อ๋อมันเลิกแค่นี้หมดที่พอย่างมากเมื่อวานวงเสาไฟนั่นฉันว่าคันถือเบ็ดที่อยู่กบเขียดขาดเทิงว่าปวดตัวนั้นเอาไม้แท่งเข้าไปในเบ็ดปึ๊ดเข้าไปบ่ายสองก็อีกเท่านี้3 ตัวไปต่อครับยามคอนโดมีปลาบ่บรรยากาศตอนเช้าสวยๆเลยงานเป็ดแห้งก็มาว่านดิเสาไฟละเท่าต่างกันครับอันนี้ออกห่วงแล้วนั้นท่านออกห่วงเลยอันนี้กอคอ15อะไรมะลิเป็น05โอ้หอยเชอรี่ก็ขึ้นไปใครสูงเนี่ยพอบดินผมว่าแลนด์ดิหนักกว่านี้ผมมีปลาแลนด์ออกมาแน่หรอเอาล้างหุ่นลงไปสนะพ่อหุ่นครับว่านคือว่านถอดหุ่นพอมาใส่อีกสิยังอยู่ โอ้หลายอยู่ โอ้
ส่ผงไปก็ตัวน้อยก็ใส่ ปั่นเลยต้องไปสั่งเหนื่อยเป็นยังไงกัน กลับครับหมานอยู่ทำให้แบบนี้ มันคือห้องดำมันเขาวเหนียวดิ เอาเป็นของเราแก่เนี่ยเขาบอก
ก็เสมอเนี่ยแต่ว่าย้ำแก่มันแก่ดีอยู่ ข้าวเหนียวติ เหนียวย้ำแก่มันแก่ดีอยู่แต่ย้ำแก่มันออกเนี่ยเดี๋ยวมันบอก ได้ไหลได้ไหลแห้งติน้ำแห้งๆนี่มันหล่นจากอ่างมาติพอแม่นบ่บ่ได้หล่นจากหน้าเขาไปได้ดอกเนาะนี่จะอ่างอย่างเดียว มีเพิ่งต้องฟังทั้งสวนดอกทั้งสามแต่ได้ที่มันเขาใช้ทอดีเป็นกันนะเยอะมากเลย อืมชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับโอ้ยมาลบปลา2 ตัวแม่เฮ็ดปลานิ่นทอดไงปลานิ่นนะ